สวัสดีครับหลายครั้งนะครับที่เวลาที่เราใช้งานมือถือนะครับไม่ว่าเราจะดาวน์โหลดหรือว่าดูวิดีโอออนไลน์นะครับเราพบว่ามันแหลกมันช้ามากเหลือเกินนะครับทั้งที่แบบเราใช้เน็ต Wi-Fi อยู่นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับที่จะให้เราไว้ดูประสิทธิภาพของ Wi-Fi ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเพราะลำพังแค่เราดูไอ้ตรงบาร์ของตัว Android เนี่ยบางทีมันบอกได้ไม่อะไรไม่ได้ชัดนะครับอย่างนี้นะฮะจะเห็นว่าขีดก็อยู่เกือบเต็มนะครับนี่เต็มเลยนะฮะขีดเต็มมากนะครับแต่จริงเน็ตช้านะครับบริเวณนี้โอเคนะฮะเดี๋ยวเราลองเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้เข้าไปเลยนะครับชื่อ Wi-Fi สัญญาณเพิ่มประสิทธิภาพหรือ Wi-Fi Analyzer นะครับก็เราเปิดขึ้นมานะครับขั้นแรกต้องอนุญาตก่อนนะครับเพราะว่าให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันรู้ตำแหน่งที่เราใช้งานอยู่นะครับเสร็จแล้วนะครับก็กดข้ามนี้มานะครับเรากดมาที่เริ่มนะครับโฆษณาขึ้นกดออกไปนะฮะขั้นแรกให้เปิด Wi-Fi ก่อนแต่ว่าถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้อยู่แล้วอย่างของผมเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้อยู่แล้วก็กดที่ Skip ได้เลยแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เปิด Wi-Fi ก็กดที่ปุ่ม Enable Wi-Fi ไปนะครับอันนี้ผมกด Skip ไปเพราะว่าผมต่ออยู่แล้วตรงนี้นะฮะนี่นะฮะก็จะเห็นว่าสัญญาณ Wi-Fi มันก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับให้เราหาจุดของสัญญาณนะครับที่ได้สัญญาณเนี่ยถ้ามันตรงนี้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับรวมถึงไอ้ความเร็วข้างล่างเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับแต่จะสังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าเราดูจากตรงของ Android เนี่ยมันจะไม่ได้บอกอะไรชัดเจนมากนะครับของ Android มันก็จะแบบเห็นไหมสัญญาณเต็มแต่จริงไม่ใช่จุดที่เราเล่นเน็ตได้ดีที่สุดนั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมแบบสัญญาณเต็มแต่แบบโหลดไม่ดีเลยนะฮะไอ้ด้านบนนี่ก็เป็นเข็มทิศนะครับไม่ได้มีผลกับอะไรนะฮะที่ทิศทางยังไงก็ได้คือเราทำยังไงก็ได้นะฮะให้แถบด้านบนเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นพร้อมกับความเร็วนะครับเห็นไหมฮะความเร็วก็เพิ่มมาเป็น433แล้วซึ่งเยอะกว่าตอนแรกนะครับซึ่งบางทีเนี่ยด้วยตัว Android เองเนี่ยมันอาจจะดูลำบากนะครับก็ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับบางทีแบบเราขยับมานิดนึงนะครับบางทีมันมีมุมตู้นะครับไปนั่งอยู่หลังเสาหรือแบบว่าข้างตู้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีขยับไปนิดเดียวนะไม่ได้ไกลจากจุดที่อยู่เดิมเท่าไหร่นะครับมันก็จะแบบดีขึ้นนะฮะพยายามนะฮะก็คือให้แถบด้านบนเนี่ยได้สูงสุดนะครับเพราะมันสูงแล้วเนี่ยมันก็จะแบบว่าเร็วขึ้นมาเองนะฮะจะสังเกตนะฮะไอตัวแถบสถานะ Wi-Fi ของ Android แทบไม่เปลี่ยนเลยครับอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนอัดคลิปมันก็ 4-5 ขีดอยู่แล้วนะครับตรงนั้นเชื่อถืออะไรไม่ได้นะฮะใช้แอปพลิเคชันดูดีกว่าตรงนี้จะได้ช่วยแก้ปัญหานะครับในกรณีที่แบบเราใช้ Wi-Fi อยู่แล้วทำไมมันโหลดช้าจังเล่นเกมปิงสูงจังนะครับพยายามหาจุดเล่นที่มันดีๆหน่อยนะฮะก็หวังว่าแอปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ใช้ Wi-Fi แล้วพบปัญหานะครับการใช้งานไม่ได้ดังใจนะฮะก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ